ผมคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำเป็นขั้นบันไดสมมุติถ้าอยู่ที่บันไดขั้นที่1ก็ไม่สามารถจะทำในขั้นที่5ได้ถ้าอยากจะทำในสิ่งที่ทำที่ขั้นที่5ได้คุณก็ต้องอดทนทำ1 2 3 4ไปเหตุผลในการเลือกเรียนสถาปัตย์หรอครับก็ไม่มีเหตุผลหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้รู้จักมันมากพอที่จะมาคิดเป็นเหตุและผลได้แต่แค่ตอนเด็กๆชอบวาดรูปตอนนั้นอยู่โรงเรียนชื่อว่าปานพันธ์แล้วออกแบบโดยอาจารย์องค์อาจสัตพันธ์ที่แบบสถาปนิกที่มีชื่อเสียงเนาะเราก็จะได้แบบคุ้นเคยกับตึกหลายๆแบบตรงนั้นแหละที่ทำให้เราร่วมกับการเราวาดรูปแล้วเราก็ชอบตึกเราก็เลยเลือกเรียนคือเมื่อเราได้เป็นสถาปนิกจริงๆผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่การเลือกมากกว่าตอนนั้นผมเลือกออฟฟิศที่ทำค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่มากเพราะว่าเราอยากจะเป็นสถาปนิกเราอยากอยู่ใกล้เจ้านายที่สุดไม่ได้อยากอยู่ใกล้ซีเนียร์ก็จะมีความคิดว่าอยากไปเรียนวิชาที่เป็นสถาปนิกจริงๆแล้วก็เลือกบริษัทที่อยู่กับทำอินทีเรียด้วยนั่งอยู่ในห้องเดียวกันเลยเพราะอยากที่จะรู้ขอบเขตที่มันใกล้ๆกันก็ได้ติดตัวมาเยอะครับแล้วตอนนั้นก็เหมือนกับว่า import furniture ด้วยบริษัทนะครับเราก็จะได้เหมือนกับว่าได้เรียนรู้3สิ่งนี้ furniture interior architecture ทำให้เพราะมันเลี่ยงกันไม่ได้แล้วก็เป็นมีความคุ้นเคยเรื่องที่อยู่อาศัยยิ่ง private residence เนี่ยจะชำนาญมากอันนั้นก็จะติดตัวมาจนถึงตัวที่มาของชื่อ Fatavell X นะครับก็คือเป็นที่อยู่ address ของผมตอนที่ไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วมันก็เป็นช่วงที่ผมแบบได้เพราะบ่มความเป็นสถาปนิกที่สุดแล้วก็เลยเอามาใช้เป็นชื่อบริษัทเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีวันนี้เกิดขึ้นมาจาก address นี้ส่วน X เนี่ยก็จะเป็น extraordinary experience นะครับผมเชื่อในเรื่องของ basic ทุกงานของเราเนี่ยจะเป็นbuilding type หมดจะเป็นเบสิกจะไม่ได้พูดอะไรที่นอกเหนือจากเบสิกเลยแต่ว่าจะเป็นเบสิกแบบมีเอ็กซ์ตร้าของมันต่อยอด push boundary ของเบสิกไปนั่นคือที่มาของ X process ในการออกแบบนะครับคือส่วนใหญ่ 80% เนี่ยจะเป็นงานบ้าน process ที่ว่าเนี่ยก็คือว่าเราจะดูว่าโปรเจกต์นี้ value ของมันจะเป็นอะไรเมนไอเดียของแต่ละอันจะเป็นอะไรสมมุติเราทำบ้าน10หลังเนี้ยก็จะไม่เหมือนกันนะผมบอกได้ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นเรือบ้านหลังนี้จะเป็นรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเราเลือก approach ที่เราจะแต่ไม่ใช่ว่าเราไปครอบเขานะครับเพราะว่าโจทย์มันก็เปลี่ยนใช่ไหมว่าอันนี้บ้านครอบครัวชาวประมงเนาะในบ้านครอบครัวที่เขาทำขายอะไหล่รถเราก็หยิบตรงนั้นมาแล้วก็ carry ตัวนี้ไปลองดูว่ายังไงซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับคนนะครับพูดถึงอาชีพเนี้ยครับบางคนมันจะเหมือนกับว่าไม่ทำงานสไตล์แบบนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ยคือจริงๆกลับมาเรื่องที่ flexible ผมรู้สึกว่ามันไม่มีหรอกจริงๆแล้ววันนี้ไม่ชอบบางคนไม่ชอบแบบทำงานคลาสสิกก็ได้วันนี้ไม่ชอบนะจะไปรู้ได้อีก5ปีอาจจะชอบมากๆก็ได้10ปีก็ชอบมากๆก็ได้พยายามทำตัวหลวมๆไว้ครับเปิดไว้น้ำไม่เต็มแก้วรอเพราะว่าจะเจอเยอะมากนะที่เหมือนกับว่าวัยรุ่นอาจจะไฟแรงบ้าญี่ปุ่นก็จะญี่ปุ่นแหลมเปรี้ยวแล้วก็ปฏิเสธอันอื่นนึกออกใช่ไหมเพราะทุกอย่างวิชาชีพนี้มันบูรณาการแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบจะไปทำอะไรเองเร็วผมว่าเหมือนทุกอาชีพมันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องทำงานหนักก็ควรจะทำงานหนักหนักวันนี้สบายพรุ่งนี้วันนี้ช้าพรุ่งนี้เร็วแน่นอนวันนี้เร็วพรุ่งนี้ก็ต้องช้าคือมันไม่มีทางลัดผมเคยพยายามหาแล้วไม่มี